สุวรรณสามผู้เป็นลูกก็รอพ่อกับแม่ นี่มันก็มืดค่ำแล้วทำไมถึงท่านพ่อท่านแม่ยังไม่กลับมาอีก รู้สึกเป็นห่วงจังเลย เราออกไปตามหาท่านดีกว่า สุวรรณสามก็ออกตามหาพ่อกับแม่ พ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าท่านอยู่ไหน สุวรรณสามก็ตามหาพ่อแม่ได้แล้วแต่ก็ไม่เห็นพ่อกับแม่ของตนเองนะเดินบริเวณอยู่แถวๆจอมปลวกสุวรรณสามเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งไปหาพ่อแม่ถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผู้เป็นแม่ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ลูกฟังสุวรรณสามก็ร้องไห้ไปด้วยหัวเราะไปด้วยพร้อมกันพ่อจึงสงสัยว่าสุวรรณสามลูกทำไมถึงลูกต้องร้องไห้ไปด้วยหัวเราะไปด้วยเพราะเหตุใดสุวรรณสามจึงตอบกลับว่าที่ลูกร้องไห้เพราะลูกเสียใจที่พ่อแม่นั้นตายหมดแต่ที่ลูกหัวเราะเพราะลูกดีใจที่ลูกจะได้ดูแลพ่อแม่ตอบแทนบุญคุณผู้จบสุวรรณสามก็พาพ่อกับแม่กลับกระท่อมแล้วดูแลอย่างดีวันหนึ่งสุวรรณสามจะออกไปหาอาหารในป่าและไปหาน้ำมาให้พ่อกับแม่ได้ใช้แต่ก็มีฝูงสัตว์มาล้อมรอบสุวรรณสามเพื่อไว้วางใจสุวรรณสามเพราะสุวรรณสามมีความดีมีความเมตตาต่อสัตว์ไม่เคยทำอันตรายแก่สัตว์ซึ่งทำให้ปัญญาสัตว์เป็นเพื่อนของสุวรรณสามทันใดนั้นก็มีพระราชานามว่ากบิลคราชท่านเป็นผู้ที่ชอบออกล่าสัตว์เมื่อเจอสัตว์จะใช้ให้มันอาจจะยิ่งแต่ให้นั้นพลาดไปโดนสุวรรณสามทำให้สุวรรณสามล้มลงโอ้ยสุวรรณสามก็ได้พูดขึ้นว่ายิงแล้วทำไมเนื้อเราเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้หนังเราไปทำอะไรก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้แล้วพ่อแม่ของเราที่ตาบอดถ้าเราตายไปพ่อกับแม่ของเราก็จะตายไปด้วยผู้จบสุวรรณสามไม่เคยสลบเลยพระราชาเห็นดังนั้นก็ไปหาพ่อแม่ของสุวรรณสามและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังพ่อกับแม่ของสุวรรณสามก็พากันโศกเศร้าเสียใจและขอให้พระราชาพาไปหาสุวรรณสามเพื่อรูปคำเป็นครั้งสุดท้ายพอไปถึงพ่อกับแม่ก็รูปคำสุวรรณสามสุวรรณสามยังตัวอุ่นๆอยู่ลูกข้ายังไม่ตายพ่อกับแม่จึงตั้งจิตอธิษฐานว่าด้วยความดีของสุวรรณสามเพราะสุวรรณสามมีความเมตตาต่อสัตว์และผู้อื่นและมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ขอให้สุวรรณสามฟื้นขึ้นเถิดสุวรรณสามก็ค่อยๆฟื้นขึ้นท่านพ่อท่านแม่และตาของพ่อแม่ที่บอกก็กลับมาเห็นเหมือนเดิมลูกจ๋าแม่ได้เห็นหน้าลูกแล้วพระราชาเห็นความมหัศจรรย์ดังนั้นก็รีบกล่าวขอโทษสุวรรณสามและให้คำสัญญาว่าข้าขอโทษข้าจะไม่ทำร้ายสัตว์และไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นข้าให้คำสัญญาสุวรรณสามก็ให้อภัยพระราชาและดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรมซึ่งมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์และเพื่อนมนุษย์ที่สำคัญจะต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา孔子说孝德之始也孔子ได้กล่าวไว้ว่าความกตัญญูคือจุดเกิดของคุณธรรมเสื้อเสียใจเจีย